เรื่องของนักศึกษาคนหนึ่งที่ได้รับงานเสริมเป็นยามและได้ถูกให้ไปเฝ้ายามในแมนชั่นแห่งหนึ่งระหว่างที่เฝ้ายามกะดึกอยู่ก็มีสายของคนในแมนชั่นโทรเข้ามาแจ้งเหตุทะเลาะวิวาทแต่พอเขาขึ้นไปดูก็กลับเจอกับเรื่องราวหลอนๆจนเกือบตายกับเรื่องที่มีชื่อว่าแมนชั่นสยองนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโอเหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนช่วงที่คุณโอเรียนอยู่มหาลัยรามคำแหงด้วยความที่ฐานะทางบ้านก็ไม่ค่อยดีนักคุณโอเลยมักจะหางานประจำทำเพื่อช่วยลดภาระที่บ้านจนได้ไปเจอกับงานหนึ่งเป็นงานของบริษัทยามซึ่งบริษัทนี้จะรับสมัครยามหลายคนและจะส่งยามไปเฝ้าตามสถานที่ที่มีลูกค้าจ้างมาอีกทีหลังจากที่ได้ทำงานวันแรกคุณโอก็ถูกส่งให้ไปเฝ้ายามกะดึกในแมนชั่นแห่งหนึ่งแมนชั่นนี้จะเป็นแมนชั่นของคนทำงานทั่วไปลักษณะค่อนข้างเก่ามีอยู่4 ชั้นคุณโอเดินทางไปถึงช่วงเย็นเพื่อจะเปลี่ยนกะกับคนก่อนหน้าระหว่างนั้นยามคนก่อนก็จะอธิบายงานให้คุณโอฟังว่าต้องทำอะไรบ้างเพราะคุณโอต้องเฝ้ากะอยู่คนเดียวตรงล็อบบี้เขาจะต้องคอยรับโทรศัพท์เผื่อมีปัญหาภายในแมนชั่นซึ่งงานก็ไม่ได้มีอะไรมากระหว่างที่นั่งเฝ้ายามไปด้วยคุณโอก็จะหยิบหนังสือเรียนมานั่งอ่านไปด้วยจนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่อยู่ๆก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาเขามองดูเวลาตอนนี้ก็ประมาณตี 1กว่าต้นสายเป็นสายของห้อง403พอคุณโอรับสายก็ได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงคนหนึ่งน้ำเสียงเธอดูค่อนข้างหงุดหงิดเธอพูดขึ้นมาว่ารปภ.ช่วยขึ้นมาข้างบนหน่อยห้อง404มีเหตุทะเลาะกันเสียงดังมากๆคุณโอคิดว่าตอนนี้ค่อนข้างดึกแล้วถ้ามีเสียงดังรบกวนห้องข้างๆเขาคงต้องรีบไปช่วยระงับเหตุแต่เขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้ยามคนก่อนได้บอกเอาไว้ข้างๆเขาจะมีรีพอร์ตสำหรับจดคนที่อยู่ในตึกนี้ระหว่างที่เขากำลังดูว่าห้องนี้อยู่กี่คนปรากฏว่าที่ห้อง404กลับถูกขีดค่าเอาไว้ซึ่งขีดค่าก็คือไม่มีคนอยู่คุณโอเลยตอบผู้หญิงคนนั้นไปว่าห้อง404ถูกขีดไว้นะครับแปลว่าไม่มีคนอยู่นะครับไม่น่าจะมีเหตุการณ์ทะเลาะกันได้แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ยังเถียงกลับเธอบอกว่าจะไม่มีคนอยู่ได้ยังไงเนี่ยตอนนี้ก็ยังทะเลาะกันอยู่เสียงดังรีบขึ้นมาดูด่วนเลยแล้วเธอก็วางสายไปเหมือนไม่พอใจทำให้คุณโอต้องรีบขึ้นไปดูว่ามีเหตุการณ์จริงๆหรือเปล่าที่ตึกนี้มีทั้งหมด4 ชั้นและจะไม่มีลิฟต์ต้องเดินขึ้นบันไดกลางแมนชั่นเข้าไปพอขึ้นไปถึงชั้น4ก็เห็นว่าห้องที่ตรงกับบันไดก็คือห้อง404เลยซึ่งด้านในก็มีเสียงคนทะเลาะกันจริงๆเป็นเสียงผู้หญิงกับผู้ชายที่กำลังเถียงกันค่อนข้างดังคุณโอเลยตัดสินใจเดินขึ้นไปที่หน้าประตูแล้วก็เคาะประตูพร้อมกับพูดว่าพี่ครับผมเป็นรปภ.นะครับช่วยเบาเสียงกันหน่อยนะครับพอดีข้างห้องโทรมาแจ้งว่าพวกพี่เสียงดังกันมากถ้ามีอะไรรบกวนคุยกันพรุ่งนี้ได้ไหมครับข้างห้องเขานอนไม่ได้พอพูดจบเสียงที่อยู่ในห้องก็เงียบไปทันทีคุณโอคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วเขาเลยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็มานั่งประจำจุดล็อบบี้ต่อเหตุการณ์ก็ผ่านไปตามปกติเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเวลาผ่านไปถึงตี 2อยู่ๆก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาที่ล็อบบี้อีกครั้งและรอบนี้ก็ยังเป็นสายของห้อง403เหมือนเดิมปลายสายพูดขึ้นมาว่ารปภ.ขึ้นมาช่วยดูข้างบนหน่อยห้อง404ทะเลาะกันอีกแล้วเขาทะเลาะกันดังมากเขาจะฆ่ากันตายอยู่แล้วเนี่ยรีบขึ้นมาดูเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วสายก็ตัดไปคุณโอได้แต่นั่งงงก่อนหน้านี้ก็เหมือนเหตุการณ์จะเป็นปกติแต่ยังไงเขาก็ต้องขึ้นไปดูพอขึ้นไปถึงชั้น3ตอนนี้เสียงทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงมากๆคุณโอรีบเดินขึ้นไปจนไปถึงบันไดขั้นสุดท้ายเขาถึงกับต้องหยุดชะงักไม่กล้าเดินเข้าไปห้ามเขา เขาเห็นว่าประตูห้องถูกเปิดทิ้งไว้และก็มีผู้ชายคนหนึ่งร่างใหญ่
ผิวสีดำใส่แค่กางเกงบ็อกเซอร์กำลังยืนขวางประตูห้องและในห้องก็มีผู้หญิงสวมชุดนอนสีขาวกำลังร้องไห้เหมือนเธอพยายามจะเดินออกมาแต่ผู้ชายคนนี้ก็ได้ยืนขวางเอาไว้และที่สำคัญมือของผู้ชายคนนั้นถือปืนอยู่ด้วยความที่ตอนนั้นคุณโอเองก็กลัวจะโดนลูกหลงเลยได้แต่หยุดดูสถานการณ์อยู่ตรงนั้นไปก่อนผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะเห็นว่าคุณโอยืนอยู่ตรงบันไดเธอหันมามองแล้วก็ทำสายตาอ้อนวอนเหมือนต้องการให้เขาช่วยแล้วในตอนนั้นเองอยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็เอาปืนจ่อไปที่ผู้หญิงแล้วก็ลั่นไกปืนเสียงดังคุณโอตกใจมากเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดีเห็นว่าร่างผู้หญิงคนนั้นล้มนอนลงไปกับพื้นแล้วเลือดก็ค่อยๆไหลนองเต็มพื้นไปหมดคุณโอไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนเขาได้แต่ยืนตัวสั่นเขาคิดในใจว่ายังไงตอนนี้เขาต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้เพราะถ้าผู้ชายคนนั้นมองมาเห็นเขาต้องซวยแน่ๆเขากำลังจะหันหลังกลับเพื่อจะวิ่งลงบันไดไปขอความช่วยเหลือข้างล่างแต่ตอนนั้นเองเขากลับขยับตัวไม่ได้พยายามจะหันหลังหรือเดินไปข้างหน้าก็ทำไม่ได้สักนิดเหมือนเขาถูกบังคับให้ยืนอยู่ตรงนั้นเขาเห็นว่าร่างของผู้หญิงคนนั้นที่ถูกยิงกำลังดิ้นทุรนทุรายเหมือนกำลังจะขาดอากาศหายใจและในตอนนั้นเองผู้ชายคนนั้นก็หันหลังมาตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าคุณโอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดสีหน้าเขาดูโมโหมากๆเขาค่อยๆเดินมาที่หน้าประตูคุณโอเองก็ยังคงขยับตัวไม่ได้จนผู้ชายคนนั้นมายืนอยู่ที่หน้าของเขาพร้อมกับเอาปืนเล็งมาที่หน้าอกของคุณโอทำอะไรไม่ถูกตอนนี้เขากลัวมากๆแล้วสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นชายคนนั้นพูดขึ้นมาว่ายุ่งเรื่องของกูดีนักนะมึงอยากตายใช่ไหมเดี๋ยวกูจะให้มึงตายแล้วตอนนั้นเขาก็เหนี่ยวไกปืนยิงตรงมาที่หน้าอกคุณโอทันทีคุณโอบอกว่าเสี้ยววินาทีนั้นเขารู้สึกได้เลยว่ากระสุนกำลังทะลุผ่านร่างของเขาไปช้าๆทั้งที่เหตุการณ์มันไวมากๆแต่เขาก็ยังจำความรู้สึกนั้นได้ชัดเขารู้สึกเจ็บปวดเหมือนกระสุนจะค่อยๆทะลุหัวใจเข้าไปแล้วก็ทะลุออกไปด้านหลังก่อนที่คุณโอจะล้มลงไปที่พื้นแล้วร่างเขาก็ตกบันไดไปซึ่งตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้สติแล้วคุณโอไม่รู้สึกอะไรอีกเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนเขามารู้ตัวอีกทีก็มีผู้ชายคนหนึ่งมาสะกิดที่แขนยามมานอนอะไรแถวนี้เนี่ยเมาหรือเปล่าคุณโอพยายามตั้งสติแล้วก็ประคองตัวเองขึ้นมาตอนนี้เขาปวดหัวมากๆพอนึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ได้เขารีบเข้าไปเกาะแขนผู้ชายคนนั้นทันทีพี่ช่วยผมด้วยผมโดนยิงช่วยผมด้วยพาผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อยพี่ผมโดนยิงที่หน้าอกผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าพี่ยามพี่บ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยโดนยิงอะไรผมไม่เห็นว่ามีอะไรเลยคุณโอก็ยังคงบอกว่าผมโดนยิงจริงๆพี่ห้อง404เขายิงผมเมื่อกี้แต่พอเขาตั้งสติได้เขาก็รีบจับไปที่หน้าอกของตัวเองแล้วเขาก็หันไปมองปรากฏว่าที่ร่างกายของเขาไม่ได้ถูกยิงจริงๆแต่หัวของเขากลับปวดบวมมากๆเหมือนโดนกระแทกมาแรงๆคุณโอค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นเขาดีใจอย่างบอกไม่ถูกที่เขาไม่ได้โดนยิงจริงๆแล้วก็พยายามนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นว่าเขาเจออะไรกันแน่พอหันไปมองที่ห้อง404ตอนนี้ห้องก็ถูกปิดอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้ชายคนนั้นเลยช่วยพยุงคุณโอให้เข้าไปที่ห้อง403เพื่อจะปฐมพยาบาลให้เขาเอาผ้าเย็นมาโปะจุดที่บวมแล้วก็เอาน้ำดื่มมาให้คุณโอกินคุณโอมองไปรอบๆภายในห้องก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ห้องคนเดียวเลยถามเขาว่าพี่แล้วพี่ผู้หญิงที่โทรหาผมหายไปไหนครับผู้ชายคนนั้นก็ทำหน้างงๆก่อนที่จะตอบว่าผู้หญิงที่ไหนครับพี่ผมอยู่คนเดียวแต่คุณโอก็ยังบอกว่าก่อนหน้านี้มีผู้หญิงห้อง403โทรมาหาผมจริงๆนะพี่โทรมาตั้ง2 สายบอกว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทเพราะทุกครั้งที่มีสายโทรเข้ามาจะมีบอร์ดโชว์ว่าห้องไหนเป็นคนโทรก่อนที่คุณโอจะเล่าเรื่องที่เขาเพิ่งเจอมาให้ฟังผู้ชายคนนั้นก็ยังยืนยันว่าเขาอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วไม่มีใครอยู่ในห้อง
คุณโอเริ่มสับสนไปหมดเขาเริ่มคิดถึงเรื่องผีเรื่องวิญญาณหรือว่าเขาเจอเขาแล้วแต่เขารู้สึกว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันเหมือนจริงมากๆเหมือนเขาโดนยิงจริงๆและเขาก็น่าจะตายไปแล้วพอปฐมพยาบาลเสร็จคุณโอก็ขอให้พี่ผู้ชายคนนั้นช่วยลงไปส่งที่ล็อบบี้เพราะเขาไม่กล้าลงไปคนเดียวตอนนี้เขาเองก็เริ่มรู้สึกหลอนไปหมดซึ่งพี่เขาก็ใจดีพาคุณโอลงไปส่งเขาค่อยๆประคองคุณโอลงบันไดมาช้าๆพอไปถึงที่ล็อบบี้คุณโอก็ยกมือไหว้ขอบคุณก่อนที่พี่ผู้ชายคนนั้นจะพูดขึ้นมาว่าอย่าไปคิดมากเลยไปทำบุญให้เขาก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมทำบุญให้พี่ด้วยเขาพูดไปด้วยหัวเราะไปด้วยเหมือนกับพูดติดตลกไม่ให้คุณโอรู้สึกกลัวคุณโอก็คิดในใจว่าเขาเจอขนาดนี้พี่เขายังจะมีอารมณ์มาแกล้งเล่นอีกแล้วพี่เขาก็พูดย้ำอีกว่าไม่มีอะไรหรอกน้องอย่าลืมไปทำบุญถวายสังฆทานก็แล้วกันแล้วเขาก็หัวเราะก่อนที่จะเดินขึ้นบันไดไปคุณโอเริ่มไม่กล้าอยู่ที่ล็อบบี้แล้วเพราะเขากลัวว่าจะมีสายโทรเข้ามาอีกเลยตัดสินใจเดินไปหน้าแมนชั่นที่เป็นถนนเพราะอย่างน้อยก็ยังมีรถขับผ่านไปมาทำให้เขารู้สึกสบายใจมากกว่าอยู่คนเดียวตรงนี้เขานั่งอยู่ตรงนั้นจนไปถึงเช้าก็มีรปภ.กะเช้าเข้ามาเปลี่ยนคุณโอรีบถามรปภ.ไปเลยว่าพี่ผมถามตรงๆรปภ.กะดึกคนที่มาอยู่ก่อนผมทำไมเขาถึงลาออกแต่พี่เขาก็ตอบมาแค่ว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นใครมาอยู่หลายคนแล้วแต่ก็อยู่ไม่ได้สักคนเปลี่ยนคนใหม่ประจำเลยพี่เองก็งงเหมือนกันแล้วพี่เขาก็บ่นไปเรื่อยเปื่อยคุณโอก็พูดเข้าเรื่องเลยว่าพี่ข้างบนมันมีผีผมเพิ่งเจอมาพี่เขาถึงกับหยุดพูดแล้วก็หันมามองหน้าคุณโอทันทีจากนั้นพี่เขาก็ยิ้มเหมือนตัวพี่เขาเองก็รู้ว่าที่นี่มีอะไรแต่เขาก็ปฏิเสธไปว่าผีอะไรน้องไม่มีหรอกไว้เจอกันคืนนี้นะอย่าลืมมาเปลี่ยนกะด้วยก่อนที่พี่เขาจะเดินเข้าไปนั่งที่ล็อบบี้คุณโอพยายามถามว่าที่นี่มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่พี่เขาก็ยังเงียบไม่ยอมบอกเขาเลยตัดสินใจเดินออกมาที่หน้าแมนชั่นกำลังจะเดินทางกลับแต่ด้วยความที่ตัวเขาเองก็ยังคงคาใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเขาหันไปเจอกับร้านข้าวแกงอยู่ตรงหน้าแมนชั่นเป็นป้าแก่ๆน่าจะอยู่ที่นี่ค่อนข้างนานคุณโอเลยเดินเข้าไปสั่งกับข้าวกินแล้วเขาก็ถามป้าไปว่าป้าตึกนี้มันมีอะไรหรือเปล่าครับผมเพิ่งเจอผีหลอกมาป้าหันมาหาคุณโอแล้วก็พูดว่าเพิ่งมาใหม่เหรอเขาก็ตอบไปว่าใช่ครับเพิ่งมาทำงานวันแรกผมอยู่กะกลางคืนป้าก็พูดสวนมาเลยว่าเป็นยังไงล่ะเจออะไรมาบ้างตอนนี้คุณโอคิดแล้วว่าป้าต้องรู้อะไรมาแน่ๆเขาเลยรีบถามป้าไปเลยว่าป้ารู้ใช่ไหมครับว่ามันมีอะไรป้าเล่าให้ผมฟังหน่อยป้าบอกว่าป้าขอฟังก่อนแล้วกันว่าเจออะไรมาบ้างคุณโอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าฟังบอกว่าเขาเจอผู้หญิงชุดขาวที่โดนคนใต้ยิงในห้อง404แล้วเขาก็หันมายิงผมอีกทีพอเล่าจบป้าก็พูดขึ้นมาว่าแล้วได้เจอผู้ชายห้อง403ไหมคุณโอก็บอกว่าเจอครับเขามาช่วยผมเขาพยุงผมขึ้นไปในห้องแล้วก็ปฐมพยาบาลให้เพราะหัวผมฟาดไปกับพื้นบันไดป้าถึงกับหัวเราะแล้วก็พูดว่าไอ้หนุ่มเอ็งเจอครบสูตรเลยคุณโอก็งงก่อนที่ป้าจะเล่าว่าห้อง403ก็ไม่มีคนอยู่ถ้าไม่เชื่อเอ็งลองไปเช็คดูสิก่อนหน้านี้ที่ห้อง404จะมีคนใต้คนหนึ่งเป็นนักศึกษารามเขาเช่าห้องอยู่กับแฟน2 คนแล้วเหมือนจะทะเลาะกันเพราะหึงหวงผู้ชายเลยยิงผู้หญิงจนตายในห้องและในตอนที่ยิงคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือห้อง403ที่เพิ่งกลับมาจากทำงานพอดีเขากำลังจะวิ่งเข้าไปช่วยแต่ก็โดนยิงสวนกลับมาเหมือนกันจนผู้ชายคนนั้นก็ตายอยู่ที่ชั้นพักบันไดซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่คุณโอตกลงไปก่อนที่ผู้ชายที่เป็นมือปืนจะยิงตัวตายตาม
พอคุณโอฟังเหตุการณ์นั้นจบเขาถึงกับกินข้าวไม่ลงรีบจ่ายเงินป้าแล้วก็ออกจากแมนชั่นนั้นทันทีและตั้งแต่นั้นมาคุณโอก็ไม่ได้ไปเฝ้ายามที่นั่นอีกเลยเขาขอให้หัวหน้าส่งเขาไปเฝ้ายามที่อื่นแทนและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโอได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ